สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้นะคะเซก็จะมารีวิวอันนี้นะคะหม้อหุงข้าวของ Tefal นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาอันบ็อกซ์กันนะคะมาเปิดดูว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็รีวิวเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆนะคะมาดูกันเลยนะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะมีคู่มือมาให้นะคะแล้วก็มีพวกอันนี้น่าจะเป็นพวกทัพพีเขามีให้ครบเซตเลยนะคะเป็นพวกทัพพีตักข้าวนะคะ2 อันเนาะแล้วก็มีอะไรทั้งอีกสายไฟนะคะแล้วก็มีตัวหม้อหุงข้าวเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่ายังไงหม้อหุงข้าวที่ฟาวตัวนี้นะคะราคาเต็มเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,390 บาทนะคะแต่ว่าไซซื้อมาแค่ในราคา 2,090 บาทก็ลดไป300 บาทเนาะตอนที่ไซเดินดูหม้อหุงข้าวเนี่ยก็ตัวนี้สะดุดตาที่สุดเลยเพราะว่าดีไซน์ของเขานะคะสวยมากคือเป็นแบบไม่เชิงสี่เหลี่ยมเหมือนหม้อหุงข้าวตัวอื่นๆนะคะก็จะเป็นทรงแบบเหมือนแบบกลมๆนิดนึงนะคะไซก็เลยซื้อมานะคะเพราะว่าหม้อหุงข้าวตัวนี้เนี่ยไซส์เขาก็ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดดีนะคะเพราะว่าไซอยู่คอนโดคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อหุงข้าวอันใหญ่นะเพราะว่าไม่ต้องหุงเยอะไซส์นี้ 0.7 ลิตรนะคะก็ยังสามารถใช้หุงได้สำหรับ 1-3 คนเนาะหรือว่าอย่างน้อยถ้ามีเพื่อนมีครอบครัวมาเนี่ยก็ยังพอนะคะหรือว่าเป็นครอบครัวเล็กๆเนี่ยนะคะก็จะเหมาะมากเลยแล้วโดยส่วนตัวไซส์ว่า 3-4 คนก็ยังพอนะคะในขณะนี้นะคะอันนี้เป็นไซส์ 0.7 ลิตรซึ่งไซส์คิดว่าดีไซน์เขาดีมากแล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดดีด้วยนะคะอย่างไซส์อยู่คอนโดเนี่ยก็พื้นที่ในครัวมีแบบไม่ค่อยเยอะมากให้วางหม้อหุงข้าวเนาะก็อันนี้นะคะไซส์นี้ดีมากเลยสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะซึ่งให้ความเรียบหรูดีส่วนตรงบริเวณหน้าจอตรงนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกคือถ้ามองในวิดีโออาจจะไม่เห็นแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะมองเห็นแล้วก็จะมีการเจือด้วยขอบทองนะคะตรงนี้ซึ่งให้ดีไซน์ที่ดูหรูหรามากเลยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาเป็นระบบ AI ฟังก์ชันอัจฉริยะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างมากแล้วก็ฟังก์ชันทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด7ฟังก์ชันด้วยกันอย่างฟังก์ชันแรกก็จะเป็นหุงข้าวนะคะทำโจ๊กทำข้าวต้มนะคะสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้ด้วยถึง24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็อุ่นนะคะแล้วก็จะมีทำซุปนะคะแล้วก็นึ่งแล้วก็มีโจ๊กเด็กด้วยเหมาะมากๆสำหรับบ้านไหนที่มีลูกอ่อนนะคะแล้วก็ตั้งเวลาได้นะคะตรงนี้อันนี้นะคะตั้งเวลาล่วงหน้าได้ถึง24 ชั่วโมงตอนนี้ตั้งเวลาได้ก็คือตั้งเวลาเป๊ะๆนะคะตามที่เราอยากได้แล้วก็มีปุ่มเริ่มนะคะแล้วก็มีปุ่มยกเลิกก็คืออยู่ในปุ่มตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าปัดนะคะที่โชว์เวลานะคะส่วนด้านในเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันวิธีเปิดนะคะก็มีปุ่มตรงนี้นะคะเปิดตึ้งเวลาเขาเปิดเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะว่าเปิดอย่างนุ่มนวลมากไม่ได้เด้งแบบพึบขึ้นมานะคะแบบค่อยๆเด้งเวลาปิดก็คือกดปิดแรงแค่ไหนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังซอฟอยู่นะคะเวลาเด้งขึ้นเขาก็เด้งอย่างซอฟๆนะคะเขาก็จะมีถาดนึ่งให้ด้วยนะคะแถมมาแล้วก็มีที่ตวงข้าวนะคะแล้วก็มีหม้อนะคะหม้อชั้นในตัวนี้นะคะหนา2 มิลลิเมตรนะคะแข็งแรงทนทานมากนะคะเคลือบด้วยผิวเซรามิกเนี่ยถึง6 ชั้นด้วยกันหุงข้าวตัวนี้นะคะมีระบบที่ดีมากนะคะระบบของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นระบบหมุนเวียนความร้อนนะคะแล้วก็กระจายความร้อนในรูปแบบของวงกลมนะคะความร้อนเนี่ยก็จะกระจายได้ทั่วหม้อนะคะจะเป็นด้านในนะคะก็ปกติส่วนนี้นะคะจะเป็นฝาระบายไอน้ำนะคะไมโครเพรสเซอร์แล้วก็วาล์วเนี่ยมีความช่วยกักเก็บนะคะไอน้ำแล้วก็เพิ่มแรงดันภายในหม้อให้ด้วยนะคะการออกแบบของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการออกแบบเพื่อให้กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็ป้องกันการเดือดล้นหม้อด้วยซึ่งหลายๆบ้านหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่หุงข้าวแล้วชอบล้นหม้อออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเลอะไปหมดแล้วก็จะยากต่อการทำความสะอาดนะคะซึ่งอันนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลย1 เรื่องสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะคะว่าไซซื้อหม้อนี้นะคะ Tefal รุ่นอะไรนะคะรุ่นนี้เลยค่ะ RK 6011นะคะ TH ก็แนะนำว่าก่อนจะไปซื้อเนี่ยนะคะอยากให้ลองเช็คดูกับหลายๆร้านดูก่อนอย่างเช่น Powerbuy Home Pro อะไรอีกอะเช็คกับทางห้างเซ็นทรัลนะคะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันแล้วก็แตกต่างกันในเรื่องของถ้าเกิดใครอยากจะมีการทำผ่อน 0% นานกี่เดือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าใครใช้บัตรเครดิตของ KTC เนี่ยนะคะอย่าง Powerbuy เนี่ยก็คือจะต้องซื้อให้เกิน 3,000 บาท
ขึ้นไปนะคะราคาต่อชิ้นหมายถึงว่าถ้าหม้อหุงข้าวราคานี้ไม่ถึง 3,000 ก็ไม่สามารถทำการผ่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าซื้อหม้อหุงข้าวที่ราคา 3,000 ขึ้นไปก็จะสามารถใช้บัตรเครดิตของ KTC ผ่อนได้แต่ถ้าบัตรเครดิตของอันอื่นไทยพาณิชย์หรืออะไรเงี้ยไซก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าไซไม่ได้ใช้นะคะทีนี้อย่างที่ Home Pro เนี่ยค่ะก็จะดีอย่างตรงที่อย่างหม้อหุงข้าวตัวเนี้ยราคาไม่ถึง 3,000 นะคะแค่ 2,090 แต่ว่าก็สามารถทำผ่อนจ่ายได้ถึง 3 เดือนนะคะซึ่งก็ผ่อนสบายๆไปเลยชิลๆใช้ไปผ่อนไปนะคะแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะไรอย่างนี้ผ่อนแค่ไม่ถึงประมาณ700 บาทเองยังไงก็ลองเช็คดูในอินเทอร์เน็ตดูอีกทีนึงนะคะหรือว่าลองโทรไปสอบถามดูก็ได้ค่ะแล้วก็ตัวสินค้านี้นะคะมีการรับประกัน2 ปีนะคะอันนี้จะมารีวิวเนี่ยไม่ได้แบบมาโปรโมทสินค้าอะไรให้เขาเลยนะคะอันนี้ก็คือมองหาหม้อหุงข้าวที่จะใช้ในคอนโดนะคะแล้วก็เจอตัวนี้อย่างที่บอกนะคะคือสนใจเพราะว่าดีไซน์ดีแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็คือดีมากก็เลยสนใจแล้วก็เลยคิดว่ามันดีเนี่ยก็อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะทางบ้านที่กำลังมองหาหม้อหุงข้าวขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะเหมาะสำหรับ 1-3 คนรับประทานข้าวนะคะว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูมาติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรอื่นๆอีกก็ยังไงฝากกดติดตามด้านล่างกด subscribe ให้ซ้ายด้วยแล้วก็ถ้าชอบถูกใจวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย